ต้องข้ามจะมีข้างหลังจะลงไปตรงหินเพลิงอ่ะรถครับพอดีจะลงไปตรงหินเพลิงอะไปตรงไหนหินเพลิงไอ้ตรงไม่ทางไปอ่างประตู